ในสภาพสังคมเมืองในปัจจุบันนั้นผู้คนต่างใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบเพื่อแข่งกับเวลาไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือการทำงานที่จะต้องทำให้ได้ตามเวลาที่กำหนดและในอีกมุมหนึ่งของคนเมืองเมื่อหมดภารกิจจากงานที่รับผิดชอบแล้วแหล่งที่เป็นจุดพักผ่อนและศูนย์รวมของคนเมืองก็คือศูนย์การค้านั่นเองซึ่งในแต่ละศูนย์การค้าก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่รวมทั้งการให้บริการด้านผลิตภัณฑ์สินค้าและการบริการตามศักยภาพของแต่ละศูนย์ที่จะต้องแข่งขันกันทำการตลาดและตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุดเพื่อรักษาฐานลูกค้าตัวเองไว้ให้ดีที่สุดเช่นเดียวกันศูนย์การค้าเซียรังสิตเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2537 เป็นต้นมาภายใต้การบริหารงานของบริษัทเซีย Property จำกัดมหาชนซึ่งได้มีการพัฒนาพื้นที่ของศูนย์มาอย่างต่อเนื่องเพราะมีการจัดกิจกรรมต่างๆตามสภาวะเศรษฐกิจในแต่ละช่วงนับจนถึงวันที่เศรษฐกิจตกต่ำทางศูนย์ก็สามารถปรับตัวเองให้เหมาะสมกับสภาวะการต่างๆได้เป็นอย่างดีรวมถึงความมุ่งมั่นของทีมบริหารที่พยายามจะก้าวพ้นไปสู่อนาคตที่สดใสจากการปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับการแข่งขันของธุรกิจศูนย์การค้าในย่านรังสิตนับตั้งแต่ปี 2543 เป็นต้นมานั้นบริษัทเซีย Property จำกัดมหาชนได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพัฒนาและบริหารศูนย์การค้าโดยปรับพื้นที่ของศูนย์การค้าเซียรังสิตให้เป็นศูนย์การค้าเฉพาะด้านไอทีและอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งในขณะนั้นศูนย์ไอทีมีเพียงศูนย์การค้าพันธิพลาซ่าเท่านั้นซึ่งมีทำเลที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองและไม่สะดวกต่อการเดินทางของลูกค้ารอบนอกศูนย์การค้าเซียรังสิตอาศัยช่องว่างทางการตลาดที่มีทำเลที่ตั้งเป็นจุดเด่นอยู่บนถนนพหลโยธินใกล้จุดทางแยกถนนวิภาวดีรังสิตอยู่ในทิศเหนือของกรุงเทพตอนบนสะดวกต่อการเดินทางของลูกค้าและเป็นเกตเวย์ของเส้นทางหลักจากภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะเข้าสู่กรุงเทพชั้นในและตั้งอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมหน่วยงานราชการสถานศึกษามหาวิทยาลัยชั้นนำและชุมชนหมู่บ้านจัดสรรต่างๆที่อยู่โดยรอบที่มีจำนวนประชากรอยู่อย่างหนาแน่นซึ่งนับว่าเป็นฐานลูกค้าที่สำคัญของศูนย์ได้เป็นอย่างดีศูนย์การค้าเซียรังสิตเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่มีการใช้พื้นที่แบบผสมซึ่งรวมทั้งศูนย์การค้าสำนักงานให้เช่าโรงแรมและเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์โดยแบ่งพื้นที่เป็นศูนย์การค้าจำนวน6ชั้นและส่วนทาวเวอร์อีก12ชั้นภายในศูนย์การค้าเซียรังสิตได้จัดพื้นที่ไว้เป็นหมวดหมู่ตามประเภทของสินค้าและการบริการโดยให้สอดคล้องกันซึ่งเป็นชั้นต่างๆดังนี้ชั้นใต้ดินเป็นประเภทสินค้าอุปโภคบริโภคฟู้ดเซ็นเตอร์ร้านอาหารอินเตอร์ฟู้ดซูเปอร์มาร์เก็ตกลุ่มสินค้าครองถมและประดับยนต์ศูนย์สินค้าแอมเวย์ชั้นจีเป็นกลุ่มสินค้าคอมพิวเตอร์แบรนด์เนมที่เป็นผู้นำของตลาดอย่างครบครันโซนโทรศัพท์มือถือและกล้องถ่ายรูปกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้น2เป็นกลุ่มสินค้าคอมพิวเตอร์ DIY กลุ่มสินค้าAccessory และเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้น3เป็นกลุ่มสินค้าคอมพิวเตอร์มือ2 Accessory และอุปกรณ์ต่อพ่วงศูนย์ซ่อมซอฟต์แวร์และเครื่องดนตรีชั้น4เป็นกลุ่มสินค้าคอมพิวเตอร์มือ2 Accessoryศูนย์บริการและศูนย์เฟอร์นิเจอร์ชั้น5เป็นศูนย์ประชุมและสัมมนาและห้องจัดเลี้ยงสำหรับการจัดงานต่างๆชั้น7ถึงชั้น9เป็นพื้นที่สำนักงานให้เช่าและศูนย์การศึกษาชั้น10ถึงชั้น18เป็นส่วนของโรงแรมและเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์สำหรับพื้นที่ภายในศูนย์การค้าเซียรังสิตนั้น
จะเน้นการจัดวางพื้นที่ในแนวทางเดินให้กว้างขวางสะดวกสบายไม่แออัดจนเกินไปรวมถึงพื้นที่การจอดรถในจุดต่างๆเช่นลานจอดรถด้านข้างและลานจอดรถบนอาคารซึ่งรองรับการจอดรถของลูกค้าไว้อย่างพอเพียงและจัดการควบคุมการจราจรไว้อย่างเป็นระบบในส่วนของการจัดกิจกรรมการตลาดนั้นได้ร่วมมือกับเวนเดอร์หรือดีลเลอร์ที่อยู่ภายในศูนย์เพื่อนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือสินค้าที่อยู่ในความนิยมมาจัดกิจกรรมพิเศษในช่วงเวลาต่างๆตามความเหมาะสมรวมถึงการจัดกิจกรรมพิเศษอื่นๆเช่นงานนัดพบแรงงานงานประกวดและแข่งขันหุ่นยนต์สพท.การแข่งขันหุ่นยนต์เลโก้เป็นต้นพร้อมทั้งมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆอย่างต่อเนื่องเช่นสื่อหนังสือพิมพ์สื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์สื่อออนไลน์หรือสื่อกลางแจ้งทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจในการซื้อให้กับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาในด้านการบริหารพื้นที่ขายนั้นกลยุทธ์ที่สำคัญคือการคัดเลือกผู้ประกอบการใหม่ๆที่มีจุดเด่นทั้งสินค้าและบริการเพื่อเตรียมไว้เสริมช่องว่างที่ศูนย์ยังไม่มีและสิ่งที่เป็นจุดเด่นของศูนย์คือความสัมพันธ์ที่ดีกับร้านค้าผู้เฒ่าพื้นที่โดยนโยบายที่สำคัญของบริษัทคือมันดูแลใกล้ชิดเสมือนมิตรที่ดีตลอดเวลาโดยเปิดรับฟังข้อคิดเห็นและปัญหาต่างๆจากร้านค้าเพื่อแก้ไขและช่วยเหลือร้านค้าได้ทุกเวลาทันต่อสถานการณ์จากการบริหารงานที่เข้าถึงและเข้าใจร้านค้าผู้ประกอบการทำให้ศูนย์การค้าเซียรังสิตได้เติบโตมาอย่างต่อเนื่องและเป็นศูนย์การค้าไอทีและอิเล็กทรอนิกส์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยรวมทั้งการพัฒนาพื้นที่ต่างๆที่อยู่ภายในโครงการให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสามารถตอบสนองลูกค้าได้อย่างครบวงจรวันนี้บริษัทเซีย Property จำกัดมหาชนพร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นคือเป็นผู้นำด้านการพัฒนาและบริหารศูนย์การค้าและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โดยยึดมั่นต่อการบริการที่เป็นมิตรกับลูกค้ารวมทั้งการใส่ใจต่อพนักงานนักลงทุนผู้ถือหุ้นและสังคม